ลงทุนนิยมวันนี้เอาใจคนที่อยากสร้าง passive income หรือว่ารายได้จากการให้เงินทำงานเดือนละ 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำอย่างไรที่จะเป็นไปได้จริงๆค่ะปกติแล้วนะคะหลายคนก็ใช้แรงทำเงินนะคะหรือว่าสร้าง active income อยู่แล้วก็คือการที่เราเอาร่างกายจิตใจสมองของเราแล้วก็เวลาของเราเนี่ยนะคะไปทำงานเพื่อให้ได้รายได้กลับเข้ามานะคะซึ่งก็อาจจะมีทั้งคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นข้าราชการเป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าใครบางคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าทำธุรกิจเองเพียงลำพังเป็น solopreneur ก็มีนะคะซึ่งรายได้จากการใช้แรงทำเงินเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะช่วยเราสร้างอิสรภาพทางการเงินแต่คำถามก็คือถ้าวันหนึ่งนะคะเราไม่สามารถที่จะทำงานได้เราเจ็บป่วยนะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะสร้างรายได้จากการใช้แรงทำเงินได้เหมือนเดิมเราจะอยู่อย่างไรนะคะวัยทำงานหลายคนก็เลยอยากเริ่มสร้างรายได้จากการให้เงินทำงานหรือว่า passive income นะคะวันนี้เฟิร์นเลยมี4อย่างนะคะที่อยากชวนคิดชวนคุยทีละสเต็ป by สเต็ปไปนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้จากการให้เงินทำงานได้มาดูสเต็ปแรกกันก่อนเลยนะคะสเต็ปแรกก็คือต้องเช็คความรู้ก่อนนะคะว่าเรารู้จักสินทรัพย์ที่จะลงทุนมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากเวลาที่มีจำกัดนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าแค่2สินทรัพย์นะคะที่อยากจะชวนคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนคนที่เป็นข้าราชการหรือว่าคนที่ทำงานจากการใช้แรงทำเงินเนี่ยค่อยๆทำความเข้าใจกับสินทรัพย์เหล่านี้ดูนะคะสินทรัพย์แรกจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือการฝากเงินค่ะเงินฝากของเราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหนึ่งวิธีในการช่วยให้เรามีรายได้บ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะปัจจุบันนี้ก็มีเงินฝากหลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาเงินฝากออมทรัพย์ e-saving หรือว่าเงินฝากประจำแล้วก็เงินฝากอีกหลายๆรูปแบบที่มีดอกเบี้ยสูงๆนะคะหรือแม้แต่เงินฝากสกุลต่างประเทศนะคะหรือว่าตัว FCD เป็นต้นจริงๆแล้วแต่ละวิธีการฝากเงินนะคะก็จะมีโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงแตกต่างกันนะคะวันนี้เฟิร์นขอหยิบการฝากเงินแบบ e-saving มาบอกแล้วกันนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นวิธีที่เข้าใจได้ง่ายหน่อยนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำนะคะเมื่อเทียบกับการฝากเงินประเภทอื่นนะคะถามว่าการฝากเงิน e-saving มีข้อดีอย่างไรการฝาก e-saving นั้นก็เป็นการฝากเงินกับสถาบันการเงินที่เราคุ้นเคยกันดีและได้รับการคุ้มครองเงินฝากจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากด้วยนะคะและที่สำคัญก็มีความคล่องตัวหรือว่ามีสภาพคล่องสูงด้วยค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะฝากถอนได้แบบเรียลไทม์ตลอด24ชั่วโมงไม่ติดขัดเลยนะคะอยากใช้ตอนไหนได้ใช้อยากฝากตอนไหนก็ได้ฝากนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาเทียบกับเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาด้วยเนื่องจากว่าเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาอาจจะได้ดอกเบี้ยแค่ประมาณ 0.2-0.3% เท่านั้นเองนะคะแต่ e-saving ให้ดอกเบี้ยประมาณ 1.5% ต่อปีดังนั้นเห็นเลยนะคะว่ามีข้อดีหลายด้านทีเดียวแต่เหรียญมี2ด้านเสมอนะคะอะไรที่มีข้อดีก็มีข้อเสียที่เราจะต้องรู้เอาไว้ด้วยนะคะอย่างเจ้าเงินฝาก e-saving ค่ะก็มีข้อจำกัดบางประการที่เราควรรู้ไว้นะคะอย่างเช่นเราเองเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้รับสมุดคู่ฝากนะคะเพราะว่า e-saving เป็นการทำธุรกรรมออนไลน์ 100% ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะดังนั้นเราก็ต้องมั่นใจนะคะว่าเราเก็บมือถือไว้กับตัวมีความอุ่นใจในการรักษารหัสในการเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะเพราะไม่เช่นนั้นเองอาจจะส่งผลทำให้เงินในบัญชีเราเนี่ยได้รับผลกระทบได้ถ้าโทรศัพท์มือถือเราหายไปหรือว่ามีใครรู้รหัสเข้าโมบายแบงกิ้งของเรานะคะอีกหนึ่งข้อจำกัดสำคัญนะคะของ e-saving ก็คือตัวผลตอบแทนอาจจะไม่ได้มากนะคะเพราะว่าเป็นการฝากเงินนะคะได้ผลตอบแทนราว 1.5% ต่อปีแม้จะไม่ได้มากแต่ก็ถือว่าดีกว่าการฝากออมทรัพย์ธรรมดามากทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะเราจึงควรเข้าใจทั้งข้อดีและข้อจำกัดของสิ่งที่เราจะนำเงินไปทำงานก็คือเงินฝาก e-saving นั่นเองนั่นคือส่วนแรกนะคะอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่อยากชวนทำความเข้าใจในวันนี้ก็คือการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกหรือว่า global equity นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะการจับสำรับในการลงทุนหุ้นโลกเองนะคะมีหลายบลจ.นะคะหรือว่าหลายสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเขานำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ ETF หรือว่าในรูปแบบของกองทุนรวมก็ตามนะคะวันนี้ฟันขอยกตัวอย่างหนึ่งละกันก็คือตัว MSCI All Country World Index
Index นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น ETF ที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกแล้วก็ถือว่าเขาเปิดมานานนะคะกว่า40 ปีทีเดียวนะคะซึ่งถามว่ามีข้อดีหรือว่าข้อจำกัดอะไรอยู่บ้างไปดูข้อดีกันก่อนค่ะการลงทุนในหุ้นโลกนะคะมีข้อดีหลายอย่างทีเดียวหนึ่งก็คือมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงค่ะตั้งแต่เขาจัดตั้งตัว ETF กองนี้ 1987 นะคะหรือว่านับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ราวกว่า40 ปีแล้วนะคะผลตอบแทนเฉลี่ยที่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.5% ต่อปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ลงทุนหุ้นประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าหุ้นอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะถ้าเราไปดูกราฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจก็คือหุ้นที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยนะคะมีความหลากหลายอย่างมากทั้งในด้านของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะที่มีทั้งกลุ่ม IT ประมาณเกือบ 26% กลุ่มการเงินประมาณเกือบ 18% นะคะกลุ่มอุตสาหกรรมประมาณ 11% แล้วก็มีกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย 10.4% กลุ่มสุขภาพ 8.9% นะคะรวมถึงกลุ่มสื่อสารอีก 8.6% เห็นไหมคะว่ามีการกระจายไปหลายกลุ่มอุตสาหกรรมอีกด้านหนึ่งนะคะก็มีการกระจายการลงทุนไปหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาประมาณสัก 64-65% นะคะญี่ปุ่นประมาณเกือบ 5% สหราชอาณาจักรประมาณ 3% กว่าๆนะคะแล้วก็จีนประมาณสัก 3% รวมถึงแคนาดาเกือบ 3% แล้วก็ประเทศอื่นอีกกว่า 21% ด้วยค่ะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีการลงทุนในหุ้นทั้งกระจายอุตสาหกรรมแล้วก็กระจายประเทศที่ลงทุนแต่ถ้าใครนะคะอยากเห็นหน้าหุ้นนะคะว่าเขาลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้างมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะหุ้นที่เขามีน้ำหนักการลงทุนมากที่สุดนะคะ10 ตัวเป็นดังนี้ค่ะหุ้นตัวแรกก็คือ Nvidia นะคะด้วยสัดส่วนการลงทุนราว 4.5% Microsoft ค่ะ 4.2% Apple 3.7% Amazon 2.5% Meta หรือว่าเจ้าของแพลตฟอร์ม Facebook กับตัว Instagram นะคะอยู่ที่ประมาณเกือบ 2% ค่ะ Broadcom นะคะอยู่ที่ราว 1.5% Alphabet บริษัทแม่ของ Google แล้วก็ YouTube เนี่ยนะคะอยู่ที่ราว 1.2% Tesla อีก 1% นะคะ TSMC นะคะหรือว่าไต้หวัน Semiconductor ก็อีกประมาณ 1% ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระจายการลงทุนนะคะในหลายอุตสาหกรรมทีเดียวแม้ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำหนักกับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่อนข้างสูงค่ะซึ่งตัว ETF นี้นะคะเขาจะมีการลงทุนในหุ้นนะคะทั้งหมดกว่า 2,500 ตัวเห็นไหมคะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีก็คือการกระจายการลงทุนนั่นเองนะคะส่วนข้อจำกัดก็มีเช่นกันนะคะเพราะว่าเหรียญมี2ด้านเราคุยกันเสมอนะคะข้อจำกัดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดของการลงทุนในหุ้นโลกก็คือความเสี่ยงที่อาจจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับการฝากเงินนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะคะไปดูตัว MSCI All Country World Index นะคะตัว maximum drawdown ของเขานะคะหรือว่าอัตราการขาดทุนมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นนะคะในการลงทุนในตัว ETF ตัวนี้เนี่ยนะคะต้องย้อนกลับไปในปี 2008 ค่ะตอนนั้นตัว ETF เนี่ยร่วงลงมาถึงประมาณ58% นะคะแปลว่าความผันผวนสูงความเสี่ยงสูงมีโอกาสขาดทุนด้วยเหมือนกันนะคะนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นในระยะสั้นในช่วงวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 นะคะเพราะว่าถ้าถอยไปดูอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะว่าข้อดีของเขาก็คือผลตอบแทนสูงแม้ว่าบางช่วงจะติดลบไปเกือบ 60% แต่เฉลี่ยแล้วนะคะนับ 40 ปีเนี่ยเขายังทำผลตอบแทนได้ราว 8.5% นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าเราลงทุนได้นานพอหรือเปล่าเพื่อที่จะยอมรับความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางค่ะนั่นคือข้อแรกนะคะก็คือเราต้องเช็คความเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราจะเลือกลงทุนนะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้หยิบมาเป็นสินทรัพย์ง่ายๆที่เราเข้าใจกันได้นะคะจะได้ไม่ต้องซับซ้อนมากจนเกินไปนะคะข้อที่2ค่ะไปเช็คกันสักหน่อยนะคะว่าผลตอบแทนเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆเมื่อสักครู่นี้นะคะก็แอบเกริ่นไปแล้วทั้ง e-saving แล้วก็ตัวของหุ้นโลกนะคะแต่ว่าอยากจะให้เห็นเป็นภาพใหญ่ขึ้นค่ะถ้าเราไปเทียบนะคะพอร์ตโฟลิโอของเรานะคะว่าถ้าเราใส่เงิน 100% นะคะไปกับการฝากเงินใน e-saving อย่างเดียวแล้วหวังผลตอบแทนราว 1.5% นะคะหน้าตาของเราก็จะเป็นแบบพอร์ตนี้นะคะคือ 100% ใส่เข้าไปใน e-saving เพียงอย่างเดียวแต่บางคนค่ะบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะเสี่ยงต่ำขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้อยากเสี่ยงสูงไปถึงขั้นหุ้นโลกนะคะเลยอยากแนะนำให้ลองผสม 50-50 ค่ะหน้าตาพอร์ตก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือมี e-saving 50% แล้วก็มีหุ้นโลกอีก 50% นะคะเชื่อหรือเปล่าว่าด้วยสัดส่วนแบบนี้นะคะจะทำให้เราได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีหนึ่งนะคะอยู่ที่
ที่ประมาณ 5% ต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าใครรับความเสี่ยงได้ปานกลางไซส์แบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับเรานะคะส่วนใครค่ะบอกว่าอยากเสี่ยงสูงหน่อยเพราะว่าลงทุนได้นานแล้วก็มั่นใจว่ารับความผันผวนหรือว่าการขาดทุนบางช่วงจังหวะสั้นๆเพื่อหวังผลตอบแทนระยะยาวที่เป็นบวกได้ลงทุนไปเลยนะคะหุ้นโลก 100% หน้าตาของพอร์ตเราก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นนี่ก็คือ3พอร์ตที่ต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณไหน 1.5% ต่อปีแบบเสี่ยงต่ำๆ 5% ต่อปีแบบเสี่ยงกลางๆหรือ 8.5% ต่อปีแบบเสี่ยงสูงๆค่ะสเต็ปที่3นะคะมาเช็คเงินเป้าหมายที่เราต้องทำสักหน่อยนะคะเพราะว่าโจทย์ตอนต้นจำได้ไหมคะเราอยากสร้าง passive income เดือนละ 10,000 บาทให้เงินเนี่ยเข้ามาในกระเป๋าของเรานะคะดังนั้นเราต้องดูค่ะว่าผลตอบแทนจาก e-saving 1.5% ผลตอบแทนจากการผสมระหว่าง e-saving กับหุ้นโลก 5% กับผลตอบแทนจากหุ้นโลก 8.5% ต่อปีเนี่ยเราต้องมีเงินต้นเท่าไหร่กันนะเขาถึงจะสามารถสร้างรายได้กลับมาให้กับเราได้ราวประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนหรือว่า 120,000 บาทต่อปีนะคะเฟิร์นมีสมการมาให้คำนวณนะคะสำหรับใครที่อยากลองคำนวณเองนะคะสูตรง่ายๆก็คือเงินที่เราต้องการเนี่ยนะคะจะเท่ากับเงินที่เราอยากได้ต่อปีหารด้วยอัตราผลตอบแทนที่เราคาดว่าจะได้นะคะอย่างถ้าเราคาดหวังนะคะว่าเราอยากจะเก็บเงินแบบปลอดภัยนะคะเก็บไว้ใน e-saving หาผลตอบแทนราว 1.5% ต่อปีแล้วก็เอาดอกผลมาใช้เดือนละประมาณ 10,000 บาทหรือว่าปีละ 120,000 บาทนะคะเราก็จะเอา 120,000 บาทตั้งแล้วก็หารด้วยอัตราผลตอบแทนคาดหวังก็คือ 1.5% หรือ 0.015 นั่นเองค่ะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ8 ล้านบาทนั่นคือเงินต้นที่เราจะต้องมีเพื่อที่จะให้ดอกผล 1.5% ต่อปีนั้นสร้างเงินให้กับเราปีละ 120,000 บาทหรือเดือนละ 10,000 บาทนั่นเองเห็นไหมคะว่าถ้าผลตอบแทนน้อยหน่อยเราก็จะต้องมีเงินต้นมากหน่อยนะคะแต่ข้อดีคือเราจะได้อุ่นใจนะคะว่าเงินต้นเราไม่น่าจะหายเพราะว่ามีการคุ้มครองเงินฝากอยู่แล้วด้วยนั่นคือแบบแรกถ้าใครอยากจะปลอดภัยเก็บเงินแบบเซฟๆนะคะแบบที่2เป็นแบบผสมค่ะระหว่างตัว e-saving ประมาณ 50% กับส่วนของหุ้นโลกอีก 50% เพื่อได้ผลตอบแทนเรา 5% ต่อปีนะคะถ้าอยากรู้ว่าเราต้องการใช้เดือนละหมื่นหรือว่าปีละ 120,000 บาทนะคะต้องมีเงินต้นเท่าไหร่ก็เอา 120,000 บาทตั้งเหมือนเดิมนะคะแต่ที่ต่างไปก็คือตัวหารนะคะก็จะกลายเป็น 5% หรือว่า 0.05 นั่นเอง 120,000 บาทหาร 0.05 จะได้เท่ากับ 2,400,000 บาทค่ะแปลว่าเราต้องเก็บต้นให้ได้ 2,400,000 บาทนะคะเพื่อที่จะสร้าง passive income หรือว่ารายได้จากการให้เงินทำงานของเราเดือนหนึ่ง 10,000 บาทหรือปีละ 120,000 บาทค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะรับความเสี่ยงสูงหน่อยนะคะเราก็อยากจะให้เงินทำงานผ่านการลงทุนในหุ้นแบบล้วนๆเลยนะคะก็เอา 120,000 บาทตั้งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปหาร 8.5% หรือว่า 0.085 นั่นเองนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ 1,400,000 บาทโดยประมาณนะคะนั่นคือเงินต้นที่เราต้องมี 1,400,000 บาทเพื่อให้ผลตอบแทนราว 8.5% ต่อปีเนี่ยสร้างรายได้จากการให้เงินทำงานหรือว่า passive income ให้กับเราเดือนละ 10,000 บาทหรือปีละ 120,000 บาทนะคะแต่ต้องย้ำแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละประเภทของผลตอบแทนนะคะจะมีความสม่ำเสมอไม่เหมือนกันนะคะอย่างตัวดอกเบี้ยเงินฝากประเภทแรกที่เราบอกว่า e-saving เนี่ยนะคะต้องมี 8 ล้านบาทเพื่อให้ 1.5% สร้างเงินให้เราปีละ 120,000 บาทหรือเดือนละ 10,000 บาทแบบนี้ค่อนข้างมั่นใจได้ค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะธนาคารก็จะมีรอบในการจ่ายดอกเบี้ยเป็นประจำนะคะแล้วธนาคารเองก็ไม่ได้ขยับขึ้นลงดอกเบี้ยเป็นว่าเล่นนะคะค่อนข้างที่จะเป็นอัตราที่แน่นอนดังนั้นก็อาจจะอุ่นใจได้ในแง่ของผลตอบแทนมากที่สุดเมื่อเทียบกับแบบที่2ค่ะพอมีหุ้นโลกเนี่ยผสมเข้ามานะคะความผันผวนของตลาดหุ้นนะคะที่บางปีอาจจะดีมากนะคะดัชนีเนี่ยอาจจะพุ่งไป 10-20% ต่อปีก็มีแต่บางปีที่ไม่ดีนะคะร่วงลงมา 10-20% หรือบางปีลงไป 30-40% หรือวิกฤตเนี่ยลงไปถึงกว่า 50% อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเราก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนั้นด้วยนั่นแปลว่าบางปีอาจจะทำให้เงินที่เราอยากจะได้เป็น passive income ราวสักประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนหรือว่า 120,000 บาทต่อปีอาจจะไม่ได้แบบนั้นสม่ำเสมอนะคะเพราะว่ามีความผันผวนที่เกิดขึ้นระหว่าง
างทางจากการลงทุนในหุ้นโลกนั่นเองและยิ่งถ้าใครนะคะไปลงหุ้นโลก 100% นะคะก็ต้องยอมรับความผันผวนแบบเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้ดูเหมือนจะจูงใจแต่อย่าลืมว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยนะคะสุดท้ายนะคะส่วนที่4นะคะที่เราควรจะต้องทำนะคะหลังจากที่เราพอทราบแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ที่เราจะเข้าลงทุนหน้าตาเป็นอย่างไรเงินที่เราจะได้ในรูปของผลตอบแทนจะได้ประมาณเท่าไหร่เราต้องมีเงินต้นมากน้อยแค่ไหนหลายคนอยากรู้ต่อนะคะว่าแล้วต้องทำยังไงให้ถึงเงินก้อนนั้นนะคะดังนั้นวันนี้เราลองตั้งโจทย์ตุ๊กตาเล่นๆนะคะว่าเราอยากจะสร้าง passive income ในกี่ปีนะคะวันนี้ฟันมี2ตัวเลขมาฝากกันระหว่างคนที่อยากจะสร้างเงินที่เป็น passive income เดือนละ 10,000 บาทหรือว่าปีละ 120,000 บาทภายใน10ปีกลุ่มหนึ่งนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ารอได้นะคะสัก20ปีละกันเพื่อให้มี passive income เดือนละ 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าต่างกันแค่ไหนเริ่มจากคนที่อยากจะได้เร็วหน่อยนะคะก็คือภายใน10ปีค่ะสำหรับใครนะคะที่ตั้งใจฝาก e-saving อย่างเดียวเสี่ยงต่ำๆขอความชัวร์ขอความแน่นอนไม่เน้นความผันผวนเน้นเงินต้นที่อยู่ครบเนี่ยนะคะคนกลุ่มนี้เองนะคะถ้ามีเวลา10ปีเนี่ยนะคะเขาต้องสะสมเงินเดือนละนะคะ61,800 บาททีเดียวค่ะเพื่อให้ได้ประมาณสัก8ล้านบาทใน10ปีนับจากนั้นแล้วก็ให้8ล้านบาทสร้างผลตอบแทนราว 1.5% ต่อปีกลายเป็นเงินเข้ากระเป๋าเดือนละ 10,000 บาทหรือปีละ 120,000 บาทนะคะเห็นไหมคะว่าใช้เงินต้นเยอะทีเดียวเพราะว่าเราเร่งเวลานะคะบอกว่าขอแค่10ปีก็พอแต่ถ้าใครนะคะบอกว่ารับความเสี่ยงได้ปานกลางนะคะหาผลตอบแทนราว 5% ต่อปีซึ่งต้องมีเงินต้น2,400,000 บาทนะคะเงินที่ต้องใช้ในการทำงานนะคะให้ได้ผลตอบแทนราว 5% ต่อปีแล้วก็ทำให้ถึง2,400,000 บาทภายใน10ปีเนี่ยนะคะก็จะต้องเก็บเงินลงทุนเดือนละ 15,500 บาทก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครอยากเร่งสปีดก็จำเป็นที่จะต้องใส่ต้นมากหน่อยเพื่อให้เงินทำงานหนักหน่อยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าลงทุนเสี่ยงได้นะคะเดี๋ยวไปลงทุนหุ้นโลกเลย 100% หาผลตอบแทนราว 8.5% ต่อปีนะคะดังนั้นต้องเก็บเงินต้นให้ได้ราว 1,400,000 บาทถ้าเป็นแบบนี้นะคะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อลงทุนราว 7,600 บาทต่อเดือนนะคะเพื่อให้10ปีข้างหน้ามีเงิน1.4 ล้านพอที่จะสร้าง passive income เดือนละ 10,000 บาทนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่บอกว่าโหทั้ง 61,800 15,500 7,600 บาทต่อเดือนมันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินไม่น่าไหวนะคะลองยืดเวลาไปสักหน่อยไหมเป็น20ปีละกันที่จะสร้าง passive income เดือนละหมื่นถ้าเป็นแบบนั้นนะคะเราน่าจะเหนื่อยน้อยลงค่ะเพราะว่าถ้าเราฝาก e-saving นะคะเราจะใช้เงินต้นนะคะเดือนหนึ่งประมาณ 28,600 บาทค่ะเพื่อที่จะให้ได้8ล้านบาทภายใน20ปีแต่สำหรับใครที่ลงทุนให้ผลตอบแทนราว 5% ต่อปีเนี่ยนะคะก็อาจจะใช้เงินต้นน้อยลงมาอีกนะคะเหลือเพียง 5,900 บาทต่อเดือนเท่านั้นและถ้าใครนะคะบอกว่ารอได้20ปีเสี่ยงได้สูงด้วยนะคะแล้วก็หวัง passive income เนี่ยนะคะราวสักประมาณเดือนละ 10,000 บาทเมื่อผ่านไป20ปีคนกลุ่มนี้นะคะก็จะใช้เงินลงทุนประมาณเดือนละ 4,000 บาทนะคะที่จะต่อยอดไปราว20ปีให้เป็น 1,400,000 บาทแล้วก็สร้าง passive income จากผลตอบแทน 8.5% ต่อปีกลับเข้ากระเป๋าคาดหวังว่าปีละ 120,000 บาทน่าจะได้เห็นในรูปของผลตอบแทนหรือเฉลี่ยเดือนละ 10,000 บาทนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าถ้าเราอยากสร้าง passive income หรือว่ารายได้จากการให้เงินทำงานของเราให้ได้เดือนละ 10,000 บาทหรือว่าปีละ 120,000 บาทไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะเพียงแต่ค่อยๆทำตามทีละสเต็ปนะคะ1ก็คือเราต้องเช็คความรู้ก่อนนะว่าเราเข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนจริงๆนะคะ2คือเราต้องเช็คนะคะว่าผลตอบแทนที่เราน่าจะได้รับจากการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทในสัดส่วนที่ต่างกันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะซึ่งอาจจะมีทั้ง 1.5% 5% แล้วก็ 8.5% ต่อปีนะคะแต่ก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าความเสี่ยงก็จะแตกต่างกันไปยิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ3ก็คือเช็คเงินเป้าหมายนะคะว่าปลายทางเราต้องการเท่าไหร่นะเพื่อที่จะสร้าง passive income ให้ได้
เดือนละ 10,000 บาทอย่างที่โจทย์ที่เราตั้งใจไว้และ4นะคะสุดท้ายก็คือเช็คเงินลงทุนต่อเดือนนะคะที่เราต้องค่อยๆเติมนะคะแล้วแต่ว่าเรามีเวลา10 ปีหรือว่า20 ปีหรือมากกว่านั้นนะคะซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ไม่ยากสุดท้ายนะคะทฤษฎีทั้งหมดได้ถูกเล่าให้ฟังแล้วสิ่งสำคัญก็คือการลงมือทำนะคะต้องอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะคะอย่าลืมดึงตัวเองนะคะผลักตัวเองนะคะขึ้นมาทำให้ได้สำเร็จเพราะว่าถ้าทำได้แบบนั้นนะคะคนที่จะภูมิใจที่สุดดีใจที่สุดแล้วก็ได้ใช้เงินที่มาจาก passive income ได้อย่างที่สบายใจที่สุดก็ไม่ใช่ใครนอกจากตัวเราเองนั่นเองค่ะ